แฮปปี้ไพร์มันนะคะทุกคนฟุกจะแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ไปเดินกันที่3ย่านมิตรทาวน์เวอร์เลยชุดโป๊ะไปเปิดตามสไตล์ของตัวเองสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะแฮปปี้ไพร์มันนะคะทุกคนเดือนแห่งความภาคภูมิใจนะคะจะบอกว่าวันนี้นะคะฟุกจะแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ไปเดินกันที่3ย่านมิตรทาวน์นะคะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีงานหรืออะไรนะฮะแต่ว่า3ย่านเนี่ยเขาจัดถนนสีลุงให้กับเดือนแห่งความภาคภูมิใจหรือเดือนไพร์มันอย่างนี้นะคะฟุกก็เลยรู้สึกว่าอยากทำคลิปนี้แบบแต่งหน้าแต่งตัวกันเวอร์เลยชุดโป๊ะไปเปิดตามสไตล์ของตัวเองที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ผิดกาลเทศะอะไรที่เป็นตัวของตัวเรานะคะอันนี้คือปีกของฟุกเองค่ะทุกคนนี่นั่นคืออลีฟนะฮะจริงๆคลิปเนี้ยคิดว่าเป็นสาระนะเพราะว่าก่อนที่ฟุกจะทำคลิปนี้ฟุกก็ทำกันบ้านแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเดือนไพร์มันเนี่ยเยอะมากว่าแบบว่ามันคืออะไรจริงๆฟุกไม่ศึกษาฟุกแล้วฟุกรู้ว่าเพศเนี่ยมันมีเยอะกว่าเลสเบี้ยน G เกย์บีไบเซ็กชวล LGBT transgender Q queer I A มันมีเยอะกว่านั้นมีอีกเป็นหลายๆเพศมากๆนะคะเขาเลยถึงเอาคำว่า plus มาอยู่ในคำว่า LGBTQ+ นะคะแล้วก็คลิปนี้จะมาเล่าถึงเดือนนี้ด้วยว่าแบบมันทำไมถึงมีเดือนนี้เกิดขึ้นมาเพราะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเล่ากันมันควรมีหนังสือเรียนมันควรมีเหมือนประวัติศาสตร์ทั่วไปเพราะว่าตอนลองคิดตอนเรียนดิตุ๊ดเนี่ยก็จะถูกล้อถูกเลยมาตลอดใช่ไหมถ้ามีเรื่องพวกนี้ที่คุณครูวิชาสังคมอะไรเงี้ยมาเล่าอะไรเงี้ยฟุกคิดว่ามันจะทำให้ทุกคนรวมถึงยิ่งเป็นตัวที่แบบเราเป็นตุ๊ดเองเป็น LGBTQ เองเนี่ยภาคภูมิใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดการเหยียดหรือการล้อได้น้อยลงเพราะว่ามันมีประวัติมีที่มาที่ไปอะไรเงี้ยคือประวัติมันแบบน่าสงสารมากคนที่แบบเป็นแบบเราซึ่งเราอยู่สมัยนี้แล้วอะเราสบายกว่าซึ่งเขาก็ทำทุกอย่างมาจนถึงรุ่นเราเนี่ยอยากให้เราเนี่ยขับเคลื่อนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาสนับสนุนเราเป็นพิเศษแบบอุ๊ยเป็น LGBTQ เราต้องแบบอุ๊ยพิเศษกว่าไม่ใช่เราอยากได้ความเท่าเทียมเฉยๆไม่ต้องการแบบว่าคุณต้องพิเศษกว่าชายหญิงหรืออะไรฉันไม่ต้องการแบบนั้นฉันต้องการแค่ความเท่าเทียมกันเราจะมาเล่าถึงงานที่ทุกคนเห็นกันว่ามิถุนาเนี่ยทำไมถึงเป็นไพร์มันผมแค่รู้สึกว่าตอนแรกอ่ะมันก็คือเดือนที่แบบถูกแบบว่ากำหนดมาสำหรับพวกเราแล้วแหละแต่ไม่ได้มานั่งสงสัยว่าแบบมันเกิดมาเพราะอะไรมันมีได้ยังไงมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงอะไรเงี้ยจนไปศึกษามาแล้วแบบอ๋อประวัติมันเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งฟุกคิดว่าหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นบ้านฟุกเนี่ยแล้วบ้านฟุกก็ไม่มีใครรู้สักคนนะฮะก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังมาฟุกจะให้ฟังว่าไพร์มันเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรจริงๆเดือนไพร์มันเนี่ยที่เขาบอกเป็นเดือนความภาคภูมิใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้ชนะนะฮะชนะการต่อสู้มาจากเหตุการณ์ Stonewall Riot ก็คือการจลาจลที่บาร์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในนิวยอร์กปี1969นะคะ1969ชื่อว่าบาร์ Stonewall Inn เนี่ยคือชื่อบาร์นะคะเป็นบาร์ที่แบบราคาถูกทำไมถึงเป็นบาร์ราคาถูกเพราะว่าเหมือนแต่ก่อนนะคะบาร์เนี่ยจะอยากให้คนเข้ามาเยอะหรือจะแมสได้จะแบบขายดีได้ต้องแบบว่าตั้งราคาเหล้าเบียร์อะไรเงี้ยให้มันถูกและอีกอย่างหนึ่งอะร้านนี้ถูกเทคโอเวอร์มาจากพวกมาเฟียเป็นร้านบาร์เกย์นะครับร้านนี้ก็คือจะมีเป็นแบบชนชั้นกลางหรือพวกชายขอบอะไรก็คือคนจนหรือเป็นเกย์เป็นอะไรซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นที่เซฟโซนสำหรับพวกเขามากๆในตอนนั้นเพราะว่าเกย์หรือว่าคนที่มีความแบบว่าหลากหลายทางเพศเนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่มีคำนี้หรอกมันผิดกฎหมายการที่คุณเป็นผู้หญิงแต่คุณใส่เนคไทใส่กางเกงผู้ชายสูทผู้ชายเนี่ยถ้าคุณใส่เกิน3ชิ้นที่ไม่ตรงกับเพศกำเนิดอ่ะคุณถือว่าคุณผิดกฎหมายจะถูกจับได้แล้วตอนนั้นอ่ะคนที่เป็นเกย์คนที่เป็นอะไรเงี้ยเขาห้ามแบบจับมือกันกลางที่สาธารณะห้ามแสดงออกความรักกันอะไรเงี้ยผิดกฎหมายหมดคือโดนจับแถมโดนจับแล้วยังมีการโดนทำร้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าไอช่วงปี1960เป็นต้นมาเนี่ยเหมือนคนเริ่มตระหนักรู้ว่าแบบเราก็เป็นคนนะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในประเทศเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆเหมือนมันก็มีการแบบขับเคลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นจริงเป็นจังอะไรมากในส่วนของคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะฮะแล้วแต่ก่อนอ่ะการเป็น drag queen การเป็นเกย์เนี่ยมันผิดกฎหมายเขาก็ต้องไปอยู่ในที่ที่แบบเป็นเซฟโซนของเขาหรือที่ของเขาจริงๆอ่ะซึ่งบาร์เนี้ยก็คือเป็นบาร์เถื่อนต้องจ่ายสวยจ่ายอะไรให้ตำรวจตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจนวันหนึ่งในเดือนมิถุนายนนั่นแหละตำรวจเข้ามาจับกลุ่มโดยที่แบบไม่รู้ตัวมาก่อนเจ้าของร้านไม่รู้ตัวมาก่อนเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งตัวมาจับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในร้านแล้วคนที่โดนจับในนั้นก็คือมีคนหนึ่งคือเป็นเลสเบี้ยนเป็นผู้หญิงเป็นเลสเบี้ยนนะครับโดนล็อกมืออะไรต่างๆแล้วก็โดนทำร้ายจากตำรวจทีเนี้ยเขาก็ตะโกนออกมาแบบว่าพวกเธอไม่คิดจะทำอะไรกันหรอหมายถึงว่าพูดถึงพวกเราอะค่ะว่าแบบตอนนั้นอะไม่คิดจะทำอะไรกันหรอนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกคนนะครับที่อยู่ตรง
รงนั้นอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ค่อยๆรวมตัวกันปาเข้าของสิ่งของหินเหินอะไรเงี้ยใส่ตำรวจใส่จนตำรวจต้องเข้าไปหลบอยู่ในร้านบาร์เกนนั้นแล้วก็ล็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือมีการก่อจราจรกันไม่ใช่แค่วันเดียวนะฮะหลังจากวันนั้นไปเป็นต้นไปอ่ะในวันต่อมาคือมีการก่อจราจรกันอีกมีการเดินขบวนมีการเรียกร้องต่างๆแบบทุกคนเริ่มตื่นรู้แล้วเราก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คนที่มีความหลากหลายทางเพศอ่ะมีจุดยืนได้ออกมาบนท้องถนนได้เปิดตัวอย่างสาธารณะได้แบบว่าอิสระทางการแต่งกายอิสระทางเพศออกมาเดินขบวนออกมาเรียกร้องสิทธิที่เราควรจะได้รับหรือความเท่าเทียมความเสมอภาคอะไรเงี้ยค่ะทุกคนนั่นคือเหตุการณ์ที่แบบทำให้แบบว่าไพร์มันแล้วมันไม่ใช่แค่นิวยอร์กนะคะในเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไปทั่วโลกแล้วงานที่จัดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับไพร์มันเนี่ยก็คือเป็นการที่ระลึกไปถึงเหตุการณ์ Stonewall Riot เมื่อปี 1969 นั้นค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะมันคือการแบบว่าเราระลึกถึงเหตุการณ์นั้นที่แม่เราเคยต่อสู้มานะฮะแล้วก็ชนะมาแต่จริงๆว่ามีเหตุการณ์มากกว่านั้นหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นปี 1960 1965 ที่งานปีใหม่หรืออย่างเงี้ยลองไปศึกษาดูมันมีและเราก็โดนจับเหมือนกันโดนทำร้ายเหมือนกันแล้วก็มีการตะลุมบอลกันแล้วก็มีการขึ้นศาลกันและพวกเราชนะตำรวจนะคะในหลายๆครั้งอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนมันก็คือเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนและบารักโอบามาค่ะที่เป็นประธานาธิบดีอยู่ในตอนนั้นก็คือแต่งตั้งให้โซนวอลอินนั้นเป็นอนุสาวรีย์สำหรับ LGBTQ แล้วก็ให้ระลึกถึงในเดือนมิถุนายนถึงได้เกิดคำว่าไพร์มันขึ้นมาคือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะทุกคนฟุกอย่างที่ฟุกบอกว่าฟุกอยากให้มันเกิดการผลักดันจริงๆไม่อยากให้มองแค่เป็นแบบกระแสของเดือนนี้อะไรเงี้ยอยากให้ช่วยกันลงข้อมูลบอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันฟุกก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำอย่างนั้นในทุกวันนี้นะฟุกรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะยิ่งฟุกไปอ่านกฎหมายเท่าเทียมไอพรบสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยฟุกยิ่งรู้สึกว่าอยากให้มันสำเร็จอยากให้มันแบบปรากฏขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนค่ะในพี่ต้ามาถึงแล้วจะสอบถามพี่ต้าเหมือนกันว่ารู้ไหมว่าที่มาที่ไปของเทศกาลไพร์มันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงมีเดือนแห่งไพร์มันไม่รู้พูดเลยถ้ารู้ก็พูดน้ำตกจากฟากฟ้าเห็นไหมน้ำตกจากฟากฟ้าพูดบอกทุกคนว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่มีหน้าประวัติศาสตร์หรือไม่มีที่แบบมันต้องไปศึกษาเองหรือไปหาเองแล้วมันแทบจะแบบไม่ได้มีแบบเกลือให้เราแบบศึกษาง่ายๆด้วยเลยแบบทำคลิปขึ้นมาแบบว่าอย่างน้อยๆคือชีวิตช่วงหนึ่งก็คงได้ซึ้งจะไม่ใช่ก็อย่างน้อยๆคลิปเนี้ยก็ได้เป็นสาระสักนิดนึงอยากไปอธิบายในเรื่องของ LGBTQ ว่ามีอะไรบ้างไหนลองไล่สิ L คืออะไร Lady Boy ไงL คือ Lady Boy โอเคไม่บอกผิดหรือถูกแค่บอก L คือ Lady Boy LG GK LGB มีอะไรวะบีเหรอใบเหรอใบกระท่อมไบเซ็กชวลโอเค T Transgender LGBT Q เฟียตัวแรก L นี่ไม่ใช่เลสเบี้ยนหรอเป็นเลสเบี้ยนไหมหรือว่าไงไม่จะบอกว่าเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่ใช่แบบว่าเราโง่เลยนะแต่แบบจะบอกว่ามันไม่ได้ถูกยิงแอดหรือไม่ได้ถูกแบบว่าได้แบบจนมันเข้าถึงทุกคนอะไรเงี้ยยิ่งตอนเรียนหนังสือเราโอ๊ยจะหวังให้คุณครูมาอธิบายเรื่องความหลากหลายทางเพศคงไม่มีแต่ชายหญิงแล้วก็ครูนี่แหละเป็นจุดที่แบบบอกเพื่อนโน้ตว่าคนนี้เป็นตุ๊ดนั่นเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยควรจะมีแบบความรู้หรือแบบอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการศึกษาในเรื่องของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นในวิชาส่วนศึกษาเนอะไหมได้ทำให้เพื่อนๆตื่นรู้แล้วก็แบบมีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นมากกว่าตอนนี้แล้วถ้าสอบถามหน่อยเธอก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยอมรับแล้วผู้ใหญ่เนี่ยยอมรับเด็กยอมรับลูกแล้วยอมรับทุกคนที่แบบเป็นเพศทางเลือกเนี่ยจริงไหมส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะรับได้แต่ก็ไม่ได้อุ๊ยเนี่ยฉันรับได้อยู่แล้วใครจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะแต่ถึงเวลาเป็นกับลูกตัวเองปุ๊บงงไปเลยนะอยากให้ทุกคนเราได้จริงๆไม่ใช่แบบแค่แบบพูดไปแล้วที่เขาบอกว่าเป็นอะไรก็เป็นเถอะต้าขอให้ต้าเป็นคนดีก็พออันนี้ยังไงไม่จริงๆการเป็นคนดีว่าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ปกติทำไมเขาไม่พูดกับชายหญิงเราต้องพูดกับพวกเรางงไหมสังเกตแบบเคยมีอะไรพูดไปว่าจริงจะเป็นผู้ชายเป็นไม่เถอะขอเป็นคนดีก็พอไม่มีมันจะใช้กับคนที่แบบเป็นตุ๊ดเป็นเก้งหรือเป็นอะไรแต่จริงๆเพื่อนของยายเป็นคนที่หมดไปแล้วมากๆเขาจะคิดว่าคนแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็หายเป็นได้กินยาหายได้แล้วก็หายหรือว่าหรืออาจจะแบบโดนของอะไรเงี้ยจริงๆพอไปเลยจะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเข้าใจฉันในวันนี้นะแต่อยากให้แบบพยายามเปิดแล้วก็พยายามฟังพยายามศึกษาพยายามเรียนรู้เพราะโลกเหมือนไปเรื่อยมันไม่ได้ย้อนกลับไปในเรื่องของโบราณที่ทุกอย่างมันจะเหมือนกับตอนนั้นตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าชายจะพูดกับหญิงอย่างเดียวใช่แล้วอย่างที่บอกนะที่ฟุกขอไปหลายอย่างเช่นแบบ
จะเป็นแล้วก็เป็นอ่ะขอให้เป็นคนดีก็พอคำนี้ต้องหยุดใช้แล้วก็เป็นลุกหรือเป็นลับเนี่ยหยุดใช้ถ้าไม่ได้สนิทกันจริงๆหยุดใช้แล้วก็อุ้ยเสียดายจังหล่อไม่น่าเป็นเกย์เลยเนี่ยหยุดใช้อุ้ยเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะสวยไปแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหยุดใช้ขอร้อง บางทีแบบอยากเป็นลูกให้เลยอ่ะหยุดใช้ขอร้องคือพี่เบื่อมากคำนี้จริงๆเลยแล้วก็ที่บอกว่าการเป็นความหมายทางเพศเนี่ยไม่สามารถมีครอบครัวที่ดีได้เนี่ยหยุดใช้แล้วก็เป็นเกย์ออกสาวเนี่ยต้องเป็นรับเนี่ยหยุดคิดรสนิยมทางเพศกับรสนิยมการแต่งตัวไม่เหมือนกันเยอะอย่างทำไมเลยพี่เอแคร์เป็นลุคนั่นคือรสนิยมทางเพศแต่รสนิยมการแต่งตัวการแสดงออกเป็นแบบนั้นซึ่งไม่มีใครไปกำหนดเลยว่าการแต่งตัวต้องเป็นรับอย่างเดียวซึ่งอย่างพี่ต้าเนี่ยแต่งตัวแมนแต่งตัวหน้าหวานเลยเป็นลุคไม่เลยจะบอกอย่างว่ามันไม่สามารถวัดได้เลยว่าคนที่มีความหมายทางเพศเนี่ยนิสัยไม่ดีหรือว่าอะไรทุกอย่างอยู่ที่ตัวบุคคลเลยคนนั้นนิสัยเป็นคนไม่ใช่ว่าเกย์นิสัยไม่ดีส่วนใหญ่ไม่ใช่มันเป็นคนไปเป็นคนต่อคนเป็นเคส by เคสไปไม่ใช่แบบเหมาทุกคนนะมันไม่อยู่ที่เพศเลยจริงๆอันนี้ทุกคนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่พี่ต่อทำผมให้เขาเรียกว่าทรงอะไรพี่ต่อแบบนี้ก็เป็นเวฟแบบสบายๆเป็นเวฟสบายๆเหมือนจะสบายนะให้ดูปะอีกพึบมีอยู่ข้างหลังนี่แล้วก็เหมาะกับชุดสบายๆนะคะทุกคนชุดแบบว่าแกล้งแบบสบายๆโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตัวต่อแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ถึง3 ย่านแล้วนะครับเนี่ยกระเทยเริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็วุ่นวายมากๆแล้วค่ะทุกคนเจอกันที่3 ย่านนะคะทุกคนWell, I won't take us, I don't know, but I want you by my side, yeah. That's how I know it's our time, you and me. You're my wonder, you're my eyes. Keep me whole when I wanna fall inside. You show me this world in such light. Never thinking about tomorrow, just tonight. Never thinking about tomorrow, just tonight. Every step is tied to what we dream.
Come on over here, we could be on the same side. Same side, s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 ame side. เป็นยังไงคลิปที่ดูไปเมื่อกี้ก็คือแบบดีนะนี่ว่ามันแบบแสดงความเท่าเทียมแล้วก็แบบพูดถึงความหลากหลายทางเพศได้ดี ใช่แล้วแบบมันทำให้ดูแบบว่าเรื่องแสดงออกเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันโอเคฉันว่าโอเคเลย ก็เหมาะสมกับเป็นแอปบลูดีที่แบบว่าเขาทำขึ้นมานะฮะเป็นแอดของแอปบลูดีนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่ายังไง คือแอปบูดี้อ่ะเอาจริงๆฉันแอบโหลดมาฉันแอบโหลดมาวันนั้นจน ใช่ นี่จ้ะโหลดมาแล้วแล้วคือว่าเหมือนกับว่าตอนที่เขาให้สมัครเข้าไปอ่ะมันโอเคนะมันให้เราใส่ส่วนสูงอายุให้ใส่เพศแล้วแบบความต้องการที่เราจะค้นหาเพื่อนที่จะคุยในแอปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องบอกว่าแอปบูเนี่ยส่วนใหญ่นี่คือเป็นเกย์เล่นพูดว่าเป็นเกย์เป็นแอปเกย์เลยแบบว่ามาหาคู่กันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าบางคนคิดว่าอุ้ยการหาคู่ผ่านแอปเนี่ยมันไม่จริงจังยั่งยืนหรอกมันแบบผ่านไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนที่คบกันยั่งยืนผ่านแอปอะเยอะนะเพราะคนที่แบบอย่างเป็นคนไทยหรือเป็นคนประเทศอื่นไปเที่ยวฝรั่งเลยเขาก็ใช้แอปหาคู่กันแล้วก็แบบอยู่กินกันจนถึงวันนี้ก็ยังมี จริงๆมันอยู่ที่แต่ละคนมากกว่า อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ข้อตกลงอยู่ที่การคุยกันมากกว่าว่ามันเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแอปที่แบบเขาเรียกว่าเป็นแอปที่มีตัวตนเป็นแอปที่แบบเหมาะกับคนที่มีความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะเกย์อะไรเงี้ยคือเข้าไปเล่นได้คือตอนนี้ก็มี transgender เข้าไปเล่นเยอะเหมือนกันนะฮะแอปบูดีแล้วบอกเขามีฟังก์ชันเยอะมากตอนนี้คือมีแบบนี้ด้วยนะมีเป็นวิดีโอที่แบบสามารถแบบเหมือนเราเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วเห็นหน้ากันอ่ะมันเลื่อนกล้องไปเรื่อยๆ เห็นหน้ากันเองแบบเป็นวิดีโอเลยก็แล้วก็สามารถแมทชิ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบถูกใจแล้วก็ไลฟ์สดได้พูดคุยกับโฮสต์เจ้าของห้องอะไรเงี้ยได้เลยมีการเห็นหน้าแบบมันเห็นหน้าของคนไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนแบบเป็นกลุ่มของแบบคนที่มีความหลากหลายทางเพศเลยโดยเฉพาะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องหาคู่เนี่ยมันมีความรู้การขับเคลื่อนสังคมอะไรนั้นเยอะมากในกลุ่มของ LGBTQ อะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งเลยคือมีขับเฮาส์ของเกย์ด้วยขับเฮาส์ของแอปบลูดีนั่นก็คือ อันนี้น่าสนใจ มีการคุยด้วยเสียง มันแบบหาคู่เหรอหาเพื่อนได้ไหมอ่ะ ได้ได้หมดมาแล้วแต่ความ อยู่ที่เราเนอะ ใช่เหมือน ได้หมดเลย ใช่เหมือนที่ความต้องการของเราเลยแล้วก็ไอแอปบูดีเนี่ยหลักๆคือมันก็สามารถดูคนที่อยู่ใกล้ๆได้แบบ1โล500 เมตร2โล3โลอะไรเงี้ยคืออยู่ใกล้พูดคุยสามารถพูดคุยได้ก็ ก็สามารถจิ้มได้ ใช่จิ้มได้เลยอย่างไรก็จิ้มลืมบอกว่าไอ้ฟังก์ชันไลฟ์สดอะที่แบบเราไปดูเขาพูดอะไรเงี้ยคือถ้าเราชอบเขาอะสมมติชอบโฮสต์คนเนี้ยที่ไลฟ์สดอยู่ส่งของขวัญได้ด้วยนะใช่ ไปเลย ส่งของขวัญได้ตามความชอบตามใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟิลเอาอกเอาใจนั่นแหละทุกคนฟุกก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากมีตัวตนหรือว่าไม่รู้จะหาคู่ยังไงเป็นคนขี้อายไม่รู้อะไรเงี้ยแอปบูดีเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยจริงๆไม่ต้องคนขี้อายหรอกใครก็เล่นแอปบูดีได้และยังฟุกยังยืนยันอยู่นะว่ามันไม่เกี่ยวกันว่าแบบวิเจอกันแอปหาคู่แล้วจะเลิกกันเร็วหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วชายหญิงเขาบอกครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยจะมีลูกคือสมบูรณ์ลองคิดภาพตามว่าชายหญิงที่มีลูกอ่ะมีเลิกไหม เยอะแยะผมไป มีแต่เขามาตัดสินกับคนที่มีความหลากหลายทางเพศว่าแบบอุ้ยพวกเราเนี่ยมีคู่กันเนี่ยไม่ยั่งยืนหรอกเดี๋ยวก็เลิกแบบเดี๋ยวก็เลิกแต่จริงๆแล้วอะชายหญิงก็เหมือนกันคือต้องบอกว่าพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของเพศทุกคนมีสิทธิ์คบกันเลิกกันได้เป็นเรื่องปกตินะฮะแล้วครอบครัวที่สมบูรณ์หรือครอบครัวที่แบบที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องมีลูกแล้วจบนะคะบางครอบครัวมีลูกก็ไม่ได้แปลว่าครอบครัวจะดี จะเอาลูกมาแบบมาผูกมันมาเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ แล้วก็อยากฝากถึงในเรื่องที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมาก็แบบเป็นเรื่องของไพร์มันแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องของพรบคู่ชีวิตด้วยฟุกจะพูดให้ฟังคร่าวๆถึงแบบว่ากฎหมายในร่างพรบการแก้ไขที่เราขอในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงคือกฎหมายปัจจุบันนะฮะกฎหมายปัจจุบันก็คือคนที่จะมีสิทธิ์มั่นและสมรสกันนะคือชายหญิงแต่ถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันจะใช้คำว่าบุคคลทั้งสองฝ่ายก็คือทุกเพศสามารถแต่งงานได้มั่นได้ 2. อายุขั้นต่ำในการจดทะเบียนสมรสถ้าเป็นกฎตอนนี้อยู่ก็คือ17 ปีหรือถ้าก่อน20เนี่ยพ่อแม่ต้องยินยอมแต่ถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมที่พวกเราเรียกร้องเนี่ยก็คือ18 ปีแต่ถ้าก่อน20เนี่ยพ่อแม่ยินยอมแล้วก็การมอบของมั่นกฎปกติก็คือฝ่ายชายมอบให้แก่ฝ่ายหญิง
ญิงชายนั่นคือกฎของชายเป็นใหญ่คือชายมอบให้ฝ่ายหญิงแต่สิ่งที่เราเรียกร้องคือฝ่ายผู้มั่นมอบให้แก่ผู้รับมั่นเนี่ยไหมใครก็ได้ที่เป็นคนไม่ต้องเป็นชายขอหญิงอย่างเดียวที่ทุกคนตีกรอบว่าชายต้องขอหญิงเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่พอเป็นสมรสเท่าเทียมเนี่ยใครก็สามารถมอบให้ได้แค่คนนั้นเป็นคนขอมั่นแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนของมั่นได้ต่อไปสินสอดฝ่ายชายมอบให้แก่บิดามารดาของผู้หญิงอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่แต่ที่เราเรียกร้องคือฝ่ายผู้มั่นมอบให้แก่บิดามารดาของผู้รับมั่นหรือสามารถมอบให้แก่บิดามารดาของทั้งสองฝ่ายได้คือมันไม่มีอะไรผูกมัดเลยว่าแบบว่าผู้ชายต้องเอาเงินมาให้เป็นคนฝ่ายให้อย่างเดียวอันนี้คืออยู่ที่เราตกลงกันเลยต่างๆและอีกอย่างหนึงที่สำคัญคือในเรื่องของสิทธิและประโยชน์สวัสดิการของรัฐเนี่ยอันนี้สำคัญมากเคยเห็นข่าวปะที่บอกว่าคบกันมานานมากแล้วเป็นหลาย10 ปีแล้วก็คือมีกันแค่2 คนเป็นกระเทยกับผู้ชายนี่แหละผู้ชายเข้าโรงพยาบาลหรือต้องป่วยอะไรเงี้ยกระเทยที่เป็นแฟนคบกันมานานไม่สามารถเซ็นอะไรให้ได้เลยเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ต้องรอทางญาติหรือพ่อแม่เขาอย่างเดียวใช่นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องกันเพราะว่ากฎตอนนี้เขาบอกว่าตามที่กฎหมายกำหนดคือคู่สมรสและสามีภรรยาเท่านั้นในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของรัฐแต่ที่เราขอเนี่ยคือได้ทุกกรณีในที่กฎหมายกำหนดให้คู่สมรสเช่นสิทธิเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือการรับประโยชน์ทดแทนตามพรบประกันสังคมก็คือเราสามารถแบบว่าเอาประกันสังคมเราก็สามารถให้กันไม่ใช่แบบต้องเป็นญาติรับอย่างเดียวเมืองนอกเขาได้แล้วในวันนี้คือสิ่งที่เราเรียกร้องกันแบบคร่าวๆที่ฟุกอ่านมานะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเดินหน้าผลักดันเรื่องนี้ต่อแล้วก็เรียกร้องกันต่อเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมองแค่ว่ามันเป็นเดือนไพร์มันแห่งแบบกระแสนิยมเฉยๆกันอารมณ์สีลุกมาปุ๊บจริงๆมันไม่ได้แบบผลักดันเราต้องผลักดันกันจริงๆแล้วก็อยากให้มองไม่ใช่แค่เดือนนี้ทุกเดือนเราสามารถทำได้ตลอดในเรื่องของการร่วมลงชื่อหรือว่าอะไรก็ตามที่เขามีแบบว่ามีการแชร์กันหรือบอกต่อข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้ช่วยกันอะไรเงี้ยนั่นแหละส่วนแอปบูดีก็ยังตัดกลับมาด้วยว่าใครอยากดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ iOS หรือว่า Play Store ก็พิมพ์ได้เลยว่าได้หมดบูดีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวฟุกใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ description นะคะก็คลิปนี้หวังว่าก็จะได้ความรู้เป็นสาระไม่มากก็น้อยแต่คิดว่ามีสาระแน่นอนนะฮะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้มากกด subscribe ใครชอบคลิปนี้มากกดดิ่งให้ทุกคนได้ทำสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็แฮปปี้ไพร์มันนะคะทุกคนบ๊ายบายขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับขอพูด4 คำได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันตรงกับกูขอ4 คำนะสมรสเท่าเทียมขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับรักเลือกได้ขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับความเท่าเทียมค่ะขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับคนเหมือนกันขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับอิสระค่ะขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับตัวของเราขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันหน่อยครับยูนิเซ็กขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับการเปลี่ยนแปลงขอ3 คำให้กับเดือนไพร์มันครับความภูมิใจโอเคป้าขึ้นรถคุณเห็นใครเห็นใครโอเคเห็นใครใกล้คุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนยังไงปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจะใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นแล้วก็หูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร